สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาสอนทำการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ Detect เสียงนะครับโดยเอาไปเก็บไว้ใน Google Sheet นะครับเราไปดูวิธีการสร้างเลยครับขั้นแรกนะครับให้ทำการ new สร้างไฟล์ Google Sheet มานะครับได้มาแผ่นหนึ่งนะครับประมาณนี้แต่ในนี้ผมจะมี Data ไว้แล้วนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับไปกดที่เครื่องมือครับไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับโอเคอันนี้ก็พิมพ์โค้ดตามนี้เลยนะครับโดยโค้ดแรกจะเป็นฟังก์ชัน get นะครับก็คือจะรับค่าเป็น get นะครับผมโดยประกาศตัวแปร yss นะครับ yss เท่ากับ speed sheet app get active speed sheet หมายความว่าจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีชีตแค่อันเดียวนะครับในบัญชีนั้นๆนะครับหรือใน Gmail นั้นนั่นเองแล้วก็ใช้ var sheet เท่ากับ ss.get sheet 0 get 0นี่ก็คือตรงนี้นะครับถ้าเรามีหลายอันเราก็ใส่เป็นเริ่มต้นที่0 1 2 3ไปเรื่อยนะครับครับผมต่อไปก็เรียกใช้ add function นะครับโดยใส่ค่า argument เป็น e แล้วก็ sheet นะครับใส่ลงไปอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับใช้ e จุด parameter จุด first name ไปชี้นะครับไปชี้ที่ get นะครับผมที่ส่งค่ามากับ link นะครับโดยส่งแบบ get นั่นเองนะครับเมื่อมาใส่แล้วก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน sheet จุด append row นะครับผมโดยใส่ first name surname อายุเพศอะไรก็ว่าไปนะครับตอนนี้แล้วก็ไปที่เผยแพร่ครับแล้วเลือกเป็นใช้งานเป็นเว็บแอปพลิเคชันทำการกดสร้างครับผมแล้วก็กดเลือกอันนี้เป็นอันนี้วันนะครับevent anonymous นะครับก็คือใครก็ได้นะครับที่เข้ามาทำการใช้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็กดอัปเดตไปครับผมปุ๊บโอเคก็จะได้เป็นสคริปต์นี้มานะฮะทำการเทสครับว่าโค้ดมีการเออร์เลอร์ไหมโอเคนะครับโค้ดไม่มีการเออร์เลอร์นะครับผมก็สามารถทำได้โอเคทีนี้เราต้องเก็บลิงก์นี้ไว้นะครับต่อมาไปที่เว็บแอปพลิเคชันนะครับสร้างแอปทั้ง Herbal นะครับผมอันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูดีไซน์กันก่อนก็ทำการเลือกดีไซน์ตามต้องการเลยนะฮะอันนี้จะมีส่วนสำคัญที่เราต้องลากลงมานั่นก็คือเว็บ API ครับผมแล้วก็ Speed Recognizer นะครับแล้วก็มี2อย่างเองครับ2ตัวนี้ไม่จำเป็นก็ได้โอเคต่อไปเป็นบล็อกครับมาดูบล็อกกันนะครับนี่จะมึนนิดนึงแต่ว่าความจริงมันซ้ำกันนะฮะก็จะมีส่วนสำคัญอยู่2ส่วนนะครับนั่นก็คือส่วนอ่านออกเสียงแล้วกันผมนี่ผมก็ยกตัวอย่างเป็นบัตทอน7นะครับเมื่อคลิกที่บัตทอน7นะครับจะทำการ set text ที่ label 9นะครับเป็น Gendel นะครับแล้วก็ทำการ set text ที่ label 4นะครับเป็นโปรดพูดระบุข้อความตามนี้นะฮะแล้วต่อไปก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันspeed นะครับผมโดยทำการเซตนะครับค่าเป็น English นะครับ US แล้วทำการเซต label 4นะครับเป็น value นะครับที่ได้มาจากฟังก์ชันนั่นเองนะครับที่มันได้ return มาแล้วก็ form นะครับ set text ไปที่ label 17นะครับก็เอา value มาใส่เหมือนกัน value ในที่นี้หมายถึงเวลาเราพูดไปนะครับมันจะมาทำในฟังก์ชันนี้อยู่แล้วนะฮะมันก็จะเก็บค่าใน value นั่นเองแล้วก็เอา value เราก็เอา value เนี่ยมาเซตให้กับตัวแปรนะครับ app gender นะครับปุ่มอื่นๆนะครับหรือ button อื่นๆก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับแต่จะแตกต่างกันไปแค่ตัวแปรเท่านั้นเองต่อไปมาดูส่วนสำคัญส่วนที่2นะครับเป็นส่วน save นะครับก็คือ
เราจะเซฟข้อมูลที่เราพูดลงไปเนี่ยลง Google Sheet นั่นเอง Google Sheet ก็คืออันแรกนะฮะก็เมื่อกดปุ่ม bottom 2 นะครับให้ทำการอันนี้ผมจะทำการ confirm ก่อนนะฮะโดยให้มันแจ้ง alert ลงมานั่นให้มันแจ้งเตือน alert นั่นเองว่าเฮ้ยคุณต้องการจะกดเซฟหรือเปล่ากดบันทึกไหมโดยมี if นะครับผมถ้าเกิดเรากด confirm เนี่ยเป็นจริงเนี่ยให้ทำการ set URL นะครับนี่ผมเอา string นะครับ URL นั่นเองนะครับมาต่อกันนะครับจะสังเกตว่าจะส่งไปในรูปแบบของmethod get นะครับผมก็จะโดยมีตัวแปรก็จะมี first name surname age gender อะไรก็ว่านไปนะครับโดยเอามาต่อ string นั่นเองครับเอา string มาต่อกันนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรapp URL นั่นเองนะครับต่อไปทำการ set URL นะครับโดยใช้ตัวแปร app URL นั่นเองนะครับแล้วก็มาเรียกใช้ฟังก์ชันmethod get นั่นเองนะครับคือส่งค่ากลับไปโดยเมื่อ get เสร็จแล้วเนี่ยให้ทำการหาก status 200นะครับนั่นคือส่งข้อมูลเรียบร้อยนะครับถ้าหากส่งข้อมูลเรียบร้อยเนี่ยจะทำการพิมพ์ว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าทำการเชื่อมต่อไม่เรียบร้อยเนี่ยจะทำการ set text ที่ level 4 นะครับ error นะครับก็คือ show error นั่นเองโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการทำการบันทึกนะครับการทำแอปพลิเคชันมือถืออย่างง่ายนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจอยู่นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ